มึงใหญ่ไม่ใหญ่หูนะมึงกำหัวเป็นนั่น ไม่มีขามันจะถือยาก จ๋า จ๋า อีหยัง มาท่านจะย้ายโอ้ สิบ่ท่านอีหยัง เวลาเหนื่อยยอมใจสิไปหาไอ้ผู้นั่งดาวอีหลาไปนั่งสมุนได้จะย้ายจ๋า ไปหาเขาพ่อ แม่บ่น้ำซ้ำเลยหอมแก้มกันพร้อม ว้ายเด็กต้องให้ขายหน้าเขากันเนี่ยตัวนี้ตัวเด็กตัวนี้ ย้ายจ๋า อีหยัง ดวงแก้วแดงนี่คือเบาคือพี่ดวงใจ คือ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีผู้ใดมาจีบเลยจะย้ายจังเล โอ้ ย ยพวกเราเป็นโตจังไหนไม่อยากมักคือเขาทีเดียวนี่ แต่ว่าตอนนี้ลาน่ะกำลังมักไออันนึง มาผู้ใดล่ะลูก มันไม่ต้องแต่จ้า ให้นั่นเองแล้วบ่โอ้ยเนาะเป็นเพียรกระบวนไปแล้วไผ ไอเสือเขียวๆไหม่จ้า ตายแล้วตายเลยแต่ในวิชาของผู้นี้ตัวสายนั้นตกตั้มหำพอใหญ่จะคอยตกใจยี่ลาดวงแก้วยี่ลาเป็นเด็กหน่อยถ้าจะเป็นสาวขึ้นแม่ป้าเข้าใจบ่ยี่ลาสิมีผู้บ่าวบ่ได้เพราะว่ายี่ลาถ้าจะเป็นสาวเต็มโตขึ้นแม่ป้า ไม่ป้าเพราะไหนเป็นสาว เป็นหยังสั่น เทา ว้าแต่ยี่ลาแม่ป้าจะบอกให้ยี่ลาจำไปเลยนะคนสุดเขียวคนที่สองยี่ลาห่างเป็นเด็กต้องเป็นเด็กขาดเพิ่นเป็นผู้บ่าวแม่ป้าเป็นแฟนแม่ป้ามุ่งแม่ป้าจะเสียกัน2-3เที่ยแล้วเข้าใจไหม เท่านี้สิมาได้เสียจังไหนผู้เบาจังไหน ใหญ่มากเขาใหญ่เลยแอบฝังเรา โอ้ยไปเถามาเมื่อจะอายคนเท่าไหร่เท่าเขาโลด พอจำมันเมจำเนียนเลยให้เขาเอาอีกเนี่ยอันจังได้จังไหนฮอกกับสิเดเป็นดองกันอยู่แล้ว เอาจังสีซะมือนี่กินข้าวแรงแล้วจังเมื่อคอยสิต้มไก่สู้กิน บ่ยากทุกคนถ้ากันกินเขามาแล้ว จ้าลาอยู่เขา นะร้านมูเจ้ายิ้วเข่าอยู่ลา เฮ้ยเนี่ยจะขึ้น เปล่าประหยัดการใกล้จะขาโตไป คอยบอกแล้วว่า ต้ม ไปใส่ สุ เย้า โข หลานไป จำ นะ เมจำเนียนกินเท่าปลา ขายหน้าขายตาเพราะว่า เราก็จะไปหลายๆเที่ยงตามขึ้นมาก่อนละเพื่อนใจเจ้ารอเพราะตั้งสิพอมองน้ำพอรู้คนรักเคยทวงตำแหน่งเจ้าสาวในฝันมาแต่สายสามพันกลางฟังกลางโคกแล้วน้องต้องแต่งงานไปทำน่ารักต่อเข้าหอก็ถ่ายก็ตายละหอแม่เจ้าดุโดนบ่ได้ตั้งนานให้ละหัวผิวตั้งนานละให้ละหัวผิวในเดียวเดินและมาพี่จำน้ำตาแล้วในเจ้าบ้านเขาสูงใช้เป็นพี่มีความสดใสเมื่อได้มาสิ้นหวังแล้วคนจะแพ้เพราะจากนั้นทองคนเจ็บหัวใจส่งบอกความสุขกับเจ้าหน้าเวทีกำนันอีกสาวตลอดการประดับคำคุณ
ไม่มีวันจะเกิดนะแม่ได้รักของพี่มันทำลายไปเสียดายแม่ชอจะมาให้ใจเอ้ยใจของเจ้าจังแปลที่เปลี่ยนพี่แค่เดือนเจ้าแล้วจำได้ไหมว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนจากไทยก่อนพี่ไปเศร้าที่หาละเมียเสียใจดีถึงเมียเพิ่งจะได้เงินเจ้าหัวได้สมหวังมองแล้วได้ทำได้เป็นทางจะสนุกใจมากใจให้ของใครเขาเอาเงินแล้วแล้วเลือกเป็นที่ดีที่โลกเพียงมันซ้ำใจโลดเย็นกับตัวเรื่องเพียงมันตั้งคนไหนต้องตาไม่ได้เสือผู้หญิงชีวิตเราเศร้าระทมคงทุกวันไม่